And place them on the shoe stand. Before entering the hall to pray, respect to the Buddha image. Please remove hats and sunglasses. Thank you for your cooperation. ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญถวายข้าวสารเพื่อผู้ป่วยติดเตียงและคนยากไร้ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในโครงการศาสนาสงเคราะห์มาร่วมสืบเพ่งอานิสงส์ของการถวายข้าวสาร1ทำให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักจบสิ้น 2. ช่วยเรื่องการเงินฟุ่มเฟือยให้กลับมาคล่องตัว 3. ช่วยให้งานทำไม่ติดขัดและประสบความสำเร็จสมความปรารถนา 4. ในเวลาที่ติดขัดจะมีคนมาช่วยเหลือเสมอ 5. ส่วนตัวผู้ปกครองผู้เจ้าเพื่อทำตามมาตรการกรมควบคุมโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด -19 และกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายไทยPantalon o
falta largo como la Please remove your shoes and place them on the shoe stand. Before entering the hall to pay, please speak to the picture owners. Please remove.